ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับป่าไพลินพวกชาวบ้านในหมู่บ้านต่างมีหน้าที่หาสมุนไพรในป่ามาปรุงเป็นยารักษาโรคและนำไปเร่ขายในเมืองตามตำนานที่เล่าต่อๆกันมาว่าผู้ใดก็ตามที่เคยได้ดื่มน้ำค้างไพลินในป่าลึกผู้นั้นจะหายจากทุกโรคที่เป็นอยู่แต่ว่าไม่เคยมีใครในหมู่บ้านเดินทางไปถึงป่าลึกนั้นได้เลยบ้างก็หลงทางบ้างก็เจอสัตว์ร้ายทำให้ชาวบ้านตัดสินใจเก็บเฉพาะสมุนไพรที่หาง่ายกว่าน้ำค้างไพลินนางพิกุลหญิงสาวในหมู่บ้านเธอมีหน้าที่เก็บสมุนไพรรวมถึงเก็บพืชผักสวนครัวผลไม้จากในป่าที่พอจะหาได้เพื่อเลี้ยงลูกชายของเธอที่ตาบอดตั้งแต่กำเนิดลูกชายนางพิกุลมีชื่อว่าภูผาเขาเป็นเด็กที่ขยันขันแข็งและมีจิตใจอ่อนโยนภูผาไม่เคยน้อยใจในโชคชะตาของตนเองถึงแม้ว่าโลกที่เขาเห็นจะมีแต่ความมืดมิดแต่เขาก็ยังคงช่วยแบ่งเบาภาระของแม่โดยช่วยทำงานบ้านทุกวันนางพิกุลจะชวนภูผาไปเก็บพืชผักสวนครัวและผลไม้ในป่านางพิกุลจะให้ภูผาใช้มือสัมผัสผักผลไม้เหล่านั้นและบรรยายให้ภูผาฟังว่ารูปร่างลักษณะของมันเป็นอย่างไรนี่เรียกว่าแอปเปิลแดงลูกลองจับดูสิมันจะกลมๆมีก้านโผล่ออกมาเล็กน้อยกลิ่นของมันหอมอ่อนๆเปลือกของมันสามารถกินได้นะลูกภูผาค่อยๆใช้มือสัมผัสลูกแอปเปิลทั่วทั้งลูกเขาจดจำกลิ่นของมันได้ทันทีนางพิกุลยังคงพาภูผาเดินลึกเข้าไปในป่าเพื่อหาสมุนไพรและสอนลูกของเธอให้รู้จักสมุนไพรในแต่ละชนิดภูผาลูกรักที่แม่ถืออยู่นี่คือขมิ้นชันมีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อกลิ่นของมันจะหอมฉุนและมีสีเหลืองขมิ้นชันจะมีเปลือกแข็งเวลาลูกจะใช้ปรุงยาลูกต้องทุบมันให้แตกนะและนำไปผสมน้ำผึ้งเพื่อทานก่อนอาหารนางพิกุลตั้งใจสอนทุกอย่างที่เธอรู้ให้กับลูกชายเพียงคนเดียวเพื่อว่าวันหนึ่งเธอได้จากโลกนี้ไปก่อนภูผาเขาจะได้ดูแลตัวเองได้เมื่อนางพิกุลและภูผากลับถึงบ้านทั้งสองก็ช่วยกันต้มสมุนไพรเพื่อนำไปผสมกับน้ำผึ้งก่อนจะปั้นยาเป็นเม็ดๆซึ่งเรียกว่ายาลูกกลอนลงในหม้อดินเพื่อนำไปเร่ขายในวันรุ่งขึ้นรุ่งเช้าเมื่อทั้งสองคนแม่ลูกเดินทางไปถึงตลาดที่ขายเนื้อสดภูผาได้เรียนรู้ว่ากลิ่นของเนื้อสดเป็นอย่างไรจากนั้นนางพิกุลก็พาเขาเร่ขายของไปถึงท้ายตลาดและบอกกับภูผาว่าแถวนี้เป็นร้านขายดอกไม้และพวงมาลัยทำให้ภูผารู้ว่านั่นคือกลิ่นดอกไม้นางพิกุลพาภูผาเดินมาจนถึงร้านขายขนมหวานกลิ่นกะทิและน้ำตาลมะพร้าวชวนให้ภูผารู้สึกอยากแวะกินขนมหวานทันทีแม่ครับผมขอนั่งพักทานขนมหวานหน่อยได้ไหมครับได้สิลูกอยากกินฟักทองบวชใช่ไหมล่ะเด็กหนุ่มพยักหน้าแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าฟักทองมีสีอะไรหรือมีรูปร่างแบบไหนแต่ฟักทองบวชก็เป็นอาหารโปรดของภูผาที่สุดสองแม่ลูกนั่งพักกินขนมหวานอย่างอร่อยสักพักหนึ่งก็มีบรรดาชาวบ้านเข้ามานั่งร่วมวงทุกคนในหมู่บ้านต่างช่วยเหลือนางพิกุลมาตลอดตั้งแต่ภูผายังเป็นทารกน้อยและทุกคนก็ช่วยกันหาทางที่จะทำให้ลูกของนางพิกุลหายจากโรคตาบอดนางพิกุลพวกข้ารู้ว่ามีสมุนไพรใบเขียวที่อยู่ในป่าไพลินนั่นใช้รักษาโรคได้108,000 ชนิดเองลองเข้าไปเก็บให้ภูผาดื่มจะดีไหมสมุนไพรใบเขียวเหรอจ๊ะ
ใบของมันเป็นแบบไหนเหรอจ๊ะพี่ ใบของมันก็เป็นเหมือนใบไม้ถั่วไปนี่แหละแต่สีเขียวของมันเข้มที่สุดในบรรดาใบไม้ทั้งหลายเองหาได้ไม่ยากดอกนางพิกุลภูผาได้ยินสิ่งที่พวกชาวบ้านพูดเขาก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาเขาจึงได้ให้นางพิกุลพาเขาเข้าไปในป่านางพิกุลปฏิเสธแต่ภูผากลับขอร้องผู้เป็นแม่จนกระทั่งนางพิกุลนั้นใจอ่อนวันรุ่งขึ้น2 คนแม่ลูกเตรียมน้ำและอาหารเพื่อเป็นเสบียงไว้ทานในป่านางพิกุลแต่งตัวให้ภูผามิดชิดเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายอย่างพวกแมลงมากัดลูกชายของเธอหลังจากนั้นเธอและภูผาก็เดินเข้าไปในป่าไพลินเพื่อไปเก็บสมุนไพรใบเขียวตามที่ชาวบ้านบอกมาแม่ครับทางเดินเข้าไปในป่าอยู่ทางทิศไหนเหรอครับของบ้านเราถ้าออกจากบ้านเราลูกก็เดินทางไปทางขวามือจะเรียกว่าทางทิศตะวันตกจ้ะนางพิกุลจับมือลูกชายไว้แน่นเพราะเมื่อเดินเข้ามาได้สักระยะแสงแดดก็ถูกพวกต้นไม้ใหญ่บดบังทำให้เธอต้องยกตะเกียงขึ้นมาเพื่อสอดส่องและระแวดระวังภัยพวกสัตว์ดุร้ายที่บังเอิญผ่านมาทางเดียวกับเธอและลูกภูผาลูกรักแม่เจอสมุนไพรแล้วจ้ะจริงเหรอครับแม่ผมขอจับสมุนไพรหน่อยได้ไหมครับนางพิกุลตัดใบสมุนไพรสีเขียวเข้มและส่งให้กับภูผาเขาสัมผัสได้ว่าใบมันหยาบๆเมื่อดมกลิ่นของสมุนไพรนั้นกลิ่นมันเหมือนกับใบโหระพาแต่มีกลิ่นที่ฉุนกว่ามากภูผาได้เรียนรู้ว่านี่คือสมุนไพรที่จะทำให้ดวงตาของเขาค่อยๆดีขึ้นระหว่างที่นางพิกุลกำลังเก็บสมุนไพรใบเขียวลงตะกร้าไว้เธอได้เดินเก็บไปเรื่อยๆโดยปล่อยให้ภูผายืนรออยู่ที่เดิมตามลำพังแต่ทันใดนั้นเองภูผาก็ต้องสะดุ้งตกใจเพราะเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เหมือนเสียงกระซิบพูดคุยกับเขาเบาๆแต่ก็ชวนหน้าหลงไหลใคร่รู้ทำให้ภูผาเดินตามเสียงนั้นไปทันทีนางพิกุลยังคงเก็บสมุนไพรโดยยังคิดว่าลูกชายยืนรออยู่ที่เดิมเมื่อนางหันกลับมามองก็ตกใจที่พบเพียงความว่างเปล่าภูผาลูกชายของเธอนั้นหายไปเสียแล้วภูผาภูผาภูผาอยู่ไหนลูกภูผานางพิกุลส่งเสียงเรียกลูกชายดังลั่นป่าเธอหันมองไปรอบๆก็พบเพียงต้นไม้ใหญ่และพุ่มไม้ที่ขึ้นเต็มไปหมดดูเหมือนว่าในป่าจะมืดลงอย่างรวดเร็วตะเกียงที่เธอถือมาด้วยส่องแสงได้เพียงรอบตัวเท่านั้นทำให้นางพิกุลลังเลว่าจะออกตามหาภูผาหรือยืนรออยู่ที่เดิมในที่สุดนางพิกุลก็ตัดสินใจเดินตามรอยเท้าของภูผาไปแม้จะเห็นเป็นเพียงรอยจางๆแต่เธอก็มุ่งมั่นเดินตามหาลูกชายเพียงคนเดียวด้วยความเป็นห่วงระหว่างทางนางพิกุลก็ได้ตะโกนเรียกชื่อลูกชายเบาๆเพราะกลัวว่าสัตว์ป่าดุร้ายจะได้ยินแต่ยิ่งเดินไปไกลเท่าไหร่ทางข้างหน้าก็มีเพียงความมืดมิดภูผาเดินตามเสียงกระซิบไปเรื่อยๆแม้ในโลกของเขาจะมืดมิดแต่เขากลับเดินไปข้างหน้าอย่างกับว่ามองเห็นทางที่กำลังเดินไปภูผาไม่รู้เลยว่าเสียงที่ได้ยินนั้นหมายถึงอะไรเขารู้เพียงว่าเหมือนตนเองกำลังโดนสะกดให้ตามเสียงนั้นไปจนกระทั่งภูผามาหยุดตรงที่ต้นไม้ใหญ่ที่สุดในป่าเสียงกระซิบที่ได้ยินเมื่อสักครู่กลายเป็นเสียงหญิงสาวที่ไพเราะที่สุดที่เขาเคยได้ยินมาภูผาไม่ใช่ได้ยินเฉพาะเสียงเท่านั้นแต่เขายังได้กลิ่นหอมละมุนราวกับว่ามีดอกไม้ทั้งหมดบนโลกเบ่งบานอยู่รอบตัวเขาแม้ภูผาจะไม่เคยเห็นดอกไม้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
แต่เขาก็จำกลิ่นมันได้จากร้านขายพวงมาลัยในหมู่บ้านดูเหมือนว่าเจ้าของเสียงอันไพเราะจะรู้สึกถึงการมาของคนแปลกหน้าเธอหันกลับมาดูก็พบว่ามีเด็กชายกำลังจ้องมองมาที่เธอแปลกใจมากเพราะไม่เคยมีมนุษย์คนไหนที่เธอเคยพบเจอที่นี่มาก่อนเธอมาที่นี่ได้อย่างไรเจ้าเด็กน้อยผมตามเสียงที่ผมได้ยินมาครับแล้วท่านเป็นใครทำไมถึงมาอยู่กลางป่าล่ะครับฉันเป็นนางไม้ที่คอยพิทักษ์ป่าผืนนี้ปกติแล้วไม่เคยมีมนุษย์คนไหนเดินทางมาถึงที่บ้านของฉันเพราะทางเดินมันไกลมากแต่เธอมาถึงที่นี่ได้เพราะได้ยินเสียงของฉันงั้นเหรอใช่ครับเสียงกระซิบที่ผมได้ยินทำให้ผมเดินมาถึงที่นี่ราวกับว่าผมมองเห็นเส้นทางเลยครับลาลานานางไม้ผู้พิทักษ์ป่ารู้ดีว่ามนุษย์คนใดที่ได้ยินเสียงเธอแสดงว่ามนุษย์คนนั้นมีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเธอจึงมั่นใจว่าเด็กชายที่อยู่ตรงหน้าเธอมาดีอย่างแน่นอนแต่ลาลานาก็ไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่นานเกินไปเพราะเธอก็ยังไม่ไว้ใจว่าเด็กชายจงหน้าจะนำความลับเรื่องนี้ไปเล่าให้มนุษย์คนอื่นฟังหรือไม่เด็กน้อยตอนนี้แม่ของเจ้าเป็นห่วงเจ้ามากและกำลังเดินตามหาเจ้าอยู่นะท่านรู้ได้อย่างไรครับว่าผมมากับแม่ต้นไม้และสัตว์ป่าทั้งหมดในป่าไพลินเป็นของฉันฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในป่าฉันรู้หมดทุกอย่างถ้าฉันไปส่งเจ้าแล้วเจ้าจะรับปากได้ไหมว่าจะไม่เล่าเรื่องที่เจอให้ใครฟังได้ครับผมรับปากลาลานาเดินไปหาภูผาเธอพาเขาเดินออกจากต้นไม้ใหญ่ที่เป็นบ้านของเธอและส่งสัญญาณให้เหล่าต้นไม้ทุกต้นไปช่วยเหลือนางพิกุลที่กำลังร้องไห้จนแทบน้ำตาเป็นสายเลือดเพราะเธอเดินทางมาไกลก็ยังไม่พบลูกชายสุดที่รักตะเกียงที่นางพิกุลถือไว้เปลวไฟกำลังจะมอดดับลงทำให้เธอแทบมองไม่เห็นเส้นทางแต่แล้วนางพิกุลก็ต้องยกมือเช็ดคราบน้ำตาเพื่อที่จะได้มองเห็นทางให้ชัดขึ้นเธอคิดว่าเธอน่าจะตาลายเพราะสิ่งที่เธอเห็นตรงหน้าคือฝูงหิ่งห้อยที่บินส่องแสงไปมาหิ่งห้อยตัวหนึ่งบินลงมาที่ตรงหน้าเธอนางพิกุลก็รับรู้ได้ทันทีว่าหิ่งห้อยกำลังส่งสัญญาณให้เธอเดินตามมันไปนางพิกุลถือตะเกียงให้กระชับมือและถือตะกร้าหวายที่ใส่สมุนไพรใบเขียวไว้แน่นเพราะเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยลูกชายของเธอให้ดีขึ้นจากนั้นเธอก็ออกเดินตามหิ่งห้อยไปนางไม่รู้เลยว่าเดินไปอยู่ทิศทางไหนเมื่อเงยหน้าขึ้นมองฟ้าก็พบเพียงกิ่งไม้ใบใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมไปทั่วทำให้ไม่สามารถมองเห็นดวงดาวบนฟ้าที่คอยบอกทิศทางได้เลยและในที่สุดกลุ่มหิ่งห้อยก็หยุดบินตรงทางที่ดูเหมือนว่าจะเป็นทางออกจากป่าเมื่อนางพิกุลเดินไปใกล้ๆเธอก็พบร่างภูผาลูกชายเพียงคนเดียวนางพิกุลรีบเข้าไปโอบกอดภูผาทันทีเธอจับตัวเขาหมุนไปรอบๆดูว่าลูกชายของเธอได้รับบาดเจ็บหรือไม่แต่เมื่อเห็นว่าภูผาปลอดภัยดีเธอก็โล่งใจจากนั้นสองแม่ลูกก็เดินออกจากป่าไปจนถึงบ้านอย่างปลอดภัยภูผาลูกไปไหนมาแม่เป็นห่วงมากรู้ไหมผมได้ยินเสียงเหมือนใครกระซิบขับแม่แล้วผมก็เดินตามเสียงนั้นไปลูกจำไว้เลยนะลูกเสียงในป่านั่นมันอันตรายมากหลังจากนี้ไม่ว่าลูกจะได้ยินเสียงอะไรจากป่าลูกห้ามเดินตามเสียงนั้นไปเด็ดขาดนะลูกภูผาพยักหน้ารับคำของแม่เขาได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับลาลานาและไม่เล่าให้แม่ของเขาฟังวันรุ่งขึ้นนางพิกุลก็ได้ต้มสมุนไพรใบเขียวให้กับภูผาครั้งแรกที่เขาได้รับรสสัมผัสสมุนไพรรสชาติของมันดูเหมือนว่าจะหวานนิดหน่อยเหมือนกินน้ำอ้อย
ภูผารู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีหลังจากกินสมุนไพรเข้าไปจนหลายวันผ่านไปหลังจากภูผาได้กินสมุนไพรใบเขียวเขารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกายของตัวเองนั่นก็คือเขาได้ยินเสียงทุกอย่างรอบตัวดีขึ้นและเขาสามารถจำได้แม้กระทั่งเสียงฝีเท้าของคนที่มาหาแม่ของเขาได้ทุกคนหรือแม้กระทั่งเวลาหลับไม่ว่าเสียงนั้นจะเบาแค่ไหนเขาก็จะตื่นขึ้นเกือบทุกคืนภูผาจึงตัดสินใจเล่าให้นางพิกุลฟังเมื่อได้ฟังดังนั้นนางพิกุลก็ได้เล่าอาการของภูผาให้กับชาวบ้านฟังพวกชาวบ้านต่างบอกว่าเป็นเพราะความลี้ลับของสมุนไพรในป่าไพลินที่ได้มอบความพิเศษให้กับลูกชายของเธอแต่เธอเองก็ไม่ปักใจเชื่อจนกระทั่งนางพิกุลนึกถึงวันที่พลัดหลงกับภูผาในป่าแต่ก็ได้แสงไฟจากฝูงหิ่งห้อยที่นำเธอให้ได้มาพบกับลูกชายและเมื่อนางพิกุลเล่าให้ชาวบ้านฟังพวกชาวบ้านต่างก็ลงความเห็นว่าสิ่งลี้ลับช่วยเหลือนางพิกุลและภูผาเอาไว้ในคืนนั้นคืนหนึ่งภูผาได้สะดุ้งตื่นเขาได้ยินเสียงที่ชวนหลงไหลเหมือนที่เคยได้ยินตอนอยู่ในป่าทำให้ภูผารีบลุกขึ้นและค่อยๆคลำทางเดินออกจากบ้านไปแล้วเดินตรงไปยังทางเข้าป่าไพลินแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเวลาเกือบรุ่งสางแต่รอบตัวภูผายังคงมืดสนิทภูผากำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในป่านางพิกุลผู้เป็นแม่ก็รีบวิ่งมาคว้าตัวลูกชายเอาไว้ได้ทันลูกกำลังจะไปไหนภูผาผมได้ยินเหมือนเสียงเรียกในป่าครับแม่ผมเลยเดินออกมาตามเสียงนั้นนางพิกุลกังวลใจอย่างมากมีเพียงลูกชายของเธอคนเดียวเท่านั้นที่ได้ยินเสียงนั้นเมื่อเธอถามว่าเป็นเสียงแบบไหนภูผาก็ไม่สามารถให้คำตอบได้รู้เพียงแต่ว่าเขาเดินตามเสียงนั้นไปแต่แล้วเย็นวันนั้นเองพวกชาวบ้านต่างส่งเสียงเอะอะโวยวายลั่นหมู่บ้านนางพิกุลและภูผาจึงรีบวิ่งออกไปดูก็พบว่าลุงหมายมีสภาพราวกับว่าไปสู้รบกับใครมาเมื่อนางพิกุลถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้คำตอบว่าเมื่อตอนรุ่งสางลุงหมายได้ไปเก็บสมุนไพรในป่าแต่ว่าลุงหมายหลงทางอยู่ในนั้นเกือบทั้งวันแม้ว่าเขาจะพยายามวนหาทางออกเท่าไหร่แต่ก็ดูเหมือนเส้นทางจะวกกลับมาที่เดิมทว่าลุงหมายได้ยินเสียงหนึ่งที่ไพเราะมากแต่แกก็กลัวมากเกินกว่าที่จะเดินตามเสียงนั้นไปลุงหมายเลยเลือกที่จะไปอีกเส้นทางหนึ่งจนทำให้แกได้ค้นพบบางอย่างที่ดูเหมือนเป็นของมีค่าในป่าแห่งนั้นตามตำนานที่ลุงหมายเคยได้ยินสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือน้ำค้างไพลินนั่นเองพุ่มไม้หลายพุ่มเต็มไปด้วยน้ำค้างไพลินที่เกาะอยู่ทั่วทุกใบด้วยความเหนื่อยล้าลุงหมายจึงรีบเดินไปเด็ดใบไม้เพื่อมาดื่มแก้กระหายทันใดนั้นเองก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ต้นคอจึงรีบหันกลับไปดูกลับพบหญิงสาวใบหน้าซีดเซียวแต่ดูสวยงามเธอเอ่ยถามเขาว่าหายเหนื่อยหรือยังถ้าหายแล้วเธอจะนำทางให้กลับไปยังหมู่บ้านลุงหมายเองก็ตกใจจึงรีบวิ่งหนีหญิงสาวคนนั้นไปทันทีและในที่สุดลุงหมายก็เจอฝูงหิ่งห้อยเหมือนที่นางพิกุลเคยเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าฝูงหิ่งห้อยจะพาพบทางออกจากป่าไพลินเรียกนางพิกุลมาหาข้าเร็วข้ามีเรื่องน้ำค้างไพลินในป่านั่นจะมาบอกนางพิกุลฉันอยู่นี่จ้ะลุงหมายจะบอกเรื่องอะไรเหรอจ๊ะตอนที่ข้าดื่มน้ำค้างไพลินนั่นข้ารู้สึกทันทีว่าร่างกายข้าดีขึ้นหายเหนื่อยหายกังวลไปหมดข้าก็รู้สึกว่ามีอะไรดลใจให้ข้าต้องมาบอกเองเรื่องนี้ตามที่ตำนานบอกไว้น้ำค้างไพลินนั่นจะต้องเป็นยารักษาโรคชั้นดีเพื่อที่ช่วยให้ลูกชายเองหายจากตาบอดอย่างแน่นอนนางพิกุลก็ดีใจมากที่ได้ยินเรื่องเล่าจากลุงหมาย
เธอมีความหวังขึ้นมามากกว่าเดิมว่าภูผาลูกชายจะต้องหายจากโรคตาบอดนี้ภูผาเองก็ดีใจเช่นกันสองแม่ลูกจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปในป่าอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นแต่ทว่านางพิกุลกลับมาคิดทบทวนอีกครั้งเธอจึงบอกกับภูผาว่าแม่ตัดสินใจแล้วแม่จะเข้าไปเก็บน้ำค้างไพลินคนเดียวลูกรอแม่อยู่ที่บ้านนะภูผาแต่แม่ครับผมอยากไปกับแม่ด้วยครับแม่ต้องการเข้าไปเก็บน้ำค้างไพลินให้เร็วที่สุดถ้ามีลูกไปด้วยอาจจะเป็นห่วงลูกจนทำให้เราสองคนออกจากป่ามาไม่ทันตอนค่ำนะลูกภูผาจึงจำใจยอมรับว่าเขาต้องรอนางพิกูลอยู่ที่บ้านคืนนั้นภูผาช่วยเตรียมตะกร้าไว้และใส่กระบอกไม้ไผ่ลงในตะกร้า2 อันหนึ่งไว้ใส่น้ำค้างเพื่อกลับมาอันหนึ่งใส่น้ำสะอาดให้นางพิกุลดื่มแก้กระหายระหว่างทางเมื่อถึงรุ่งสางนางพิกุลก็กอดลาลูกชายก่อนที่จะเดินทางเข้าป่าไพลินไปภูผาฟังเสียงเดินของผู้เป็นแม่เดินเข้าไปในป่าจนกระทั่งเสียงเงียบลงนางพิกุลได้บอกให้ภูผาทำหน้าที่ของตนเองเหมือนเดิมระหว่างที่รอเธอกลับมาภูผาจึงนำตะกร้าสมุนไพรที่เขากับแม่ช่วยกันทำเพื่อนำไปเดินเร่ขายให้กับพวกชาวบ้านตามเดิมนกเริ่มส่งเสียงร้องเมื่อมันกำลังจะบินเข้ารังนั่นทำให้ภูผารู้ว่าตอนนี้จะใกล้พลบค่ำแล้วเขาจึงเดินกลับบ้านไปยังเส้นทางที่นางพิกุลเคยสอนไว้เมื่อภูผาถึงบ้านก็พบแต่เพียงความเงียบงันนั่นจึงทำให้ภูผารู้ทันทีว่าแม่ของเขายังไม่กลับถึงบ้านตอนนี้เสียงนกน้อยที่ร้องหยุดลงภูผายิ่งร้อนใจที่นางพิกุลยังคงไม่ถึงบ้านไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้าของผู้เป็นแม่ที่เขาคุ้นเคยเขาจึงตัดสินใจเดินออกมาตามหาพวกชาวบ้านจึงได้ช่วยกันค้นหาแม่ของตนชาวบ้านช่วยกันระดมคนให้กระจายค้นหานางพิกุลในป่าไพลินในระยะทางที่ใกล้ๆก่อนแต่ก็พบเพียงแต่ความว่างเปล่าวันที่3ที่นางพิกุลหายเข้าไปในป่าภูผาแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับเขาร้องไห้เรียกหาแม่ทุกวันไม่ว่าภูผาจะได้ยินเสียงใดในยามค่ำคืนเขาก็จะรีบลุกขึ้นมาและส่งเสียงถามว่าใช่นางพิกุลหรือไม่แต่คำตอบก็ยังคงไม่ใช่ในที่สุดพวกชาวบ้านจึงได้ลงไปขอความช่วยเหลือจากคนในเมืองให้มาช่วยค้นหานางพิกุลนายเฉลิมหัวหน้าในเมืองใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปจากหมู่บ้านเขาเพิ่งจะรู้ว่ามีหมู่บ้านที่อยู่ติดกับป่าอันอุดมสมบูรณ์นายเฉลิมจึงคิดวางแผนช่วยเหลือคนในหมู่บ้านให้ตายใจเสียก่อนจากนั้นเขาจะนำลูกน้องของตัวเองมาแอบลักลอบตัดไม้ต้นไม้และล่าสัตว์นายเฉลิมแสงทำเป็นออกความเห็นว่าเขาและลูกน้องจะเป็นคนเข้าไปช่วยค้นหานางพิกุลเองและนายเฉลิมมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่พร้อมกว่าเขาจึงได้ให้ชาวบ้านรออยู่ที่บริเวณรอบนอกของป่าไพลินท้ายที่สุดนายเฉลิมก็ออกมาบอกชาวบ้านว่าตนเองก็ค้นหานางพิกุลไม่พบเช่นกันในคืนนั้นเองขณะที่ภูผาร้องไห้และกำลังจะหลับเขาได้ยินเสียงที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนดังออกมาจากในป่ามันเป็นเสียงของเลื่อยไม้หรือเลื่อยยนต์ไฟฟ้าเหมือนกำลังจะมีใครบางคนตัดต้นไม้อยู่ภูผาจึงรีบลุกขึ้นและเดินตามเสียงเลื่อยไฟฟ้านั้นไปตัดมันให้หมดต้นไม้ไหนที่ข้าได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้ต้นไม้นั้นสมบูรณ์ที่สุดหยุดนะพวกแกจะทำอะไรกับป่าเพลินไม่ได้นะนายเฉลิมหัวเราะที่เห็นภูผาตะโกนบอกให้เขาหยุดแต่เด็กน้อยก็หันไปคนละทิศคนละทางกับที่เขายืนอยู่กลับไปซะไอเด็กน้อยเอ็งไม่ต้องมาขวางทางข้านอกจากเอ็งอยากจะหายตัวเหมือนกับแม่ของเอ็ง
เมื่อนายเฉลิมพูดจบและสั่งให้ลูกน้องตัดต้นไม้ต่อเสียงรอบตัวภูผาในป่าก็ดังขึ้นเหมือนว่าทุกอย่างในป่ากำลังส่งสัญญาณให้กับละละนานางไม้ผู้พิทักษ์ป่าได้รับรู้ว่ามีภัยเกิดขึ้นละละนาได้ปรากฏตัวที่ด้านหลังของภูผาเธอรีบกระซิบบอกให้ภูผาตะโกนขอความช่วยเหลือให้ดังที่สุดเพราะเธอจะบอกให้สายลมช่วยพัดพาเสียงของภูผาออกไปถึงหมู่บ้านเพื่อชาวบ้านจะได้เข้ามาช่วยอีกแรงช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับมีคนเข้ามาทำลายป่านายเฉลิมหัวเราะเสียงดังลั่นเพราะเขาคิดว่าเด็กชายตรงหน้าเสียสติไปแล้วต่อให้ตะโกนดังเท่าไรก็ไม่มีใครได้ยินแต่แล้วพวกชาวบ้านที่อยู่เวรยามก็ได้ยินเสียงของภูผาดังมาจากในป่าเขาจึงรีบเรียกให้ทุกคนในหมู่บ้านเตรียมอาวุธและเดินเข้าไปในป่าทันทีเมื่อพวกชาวบ้านมาถึงก็ได้เห็นสิ่งที่นายเฉลิมทำทุกคนโกรธมากและช่วยขับไล่พวกนายเฉลิมออกไปนายเฉลิมเห็นว่าพวกตนมีจำนวนน้อยกว่าจึงรีบวิ่งหนีออกจากป่าไพลินในที่สุดละละนาเห็นพวกชาวบ้านช่วยกันขับไล่คนชั่วออกจากป่าทำให้ละละนากล้าที่จะปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์เธอบอกกับพวกชาวบ้านว่าเธอเป็นนางไม้พิทักษ์ผืนป่าแห่งนี้มาหลายร้อยปีแต่เธอรู้สึกดีใจที่ชาวบ้านทุกคนช่วยกันดูแลผืนป่าของเธอและละนารู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างแต่เธอไม่อาจฝืนโชคชะตากรรมของมนุษย์แต่ละคนได้เธอจึงตอบแทนบุญคุณความดีที่มนุษย์แต่ละคนมอบให้กับป่าของเธอจากนั้นละละนาจึงได้นำน้ำค้างที่ชื่อว่าไพลินที่ห่อหุ้มด้วยใบไม้ส่องแสงประกายระยิบระยับยื่นให้ภูผาเขาจึงรับไว้และดื่มทันทีราวกับว่ามีใครจุดตะเกียงขึ้นมาตรงหน้าเขาเมื่อภูผาค่อยๆลืมตาขึ้นเขาก็พบว่าตนเองมองเห็นทุกอย่างอย่างชัดเจนเขาเห็นต้นไม้ใหญ่สีเขียวขจีดังที่นางพิกุลเคยเล่าให้ฟังพวกเจ้าได้เดินเข้ามาไกลจากหมู่บ้านมากหากว่าจะเดินกลับไปเองคงจะไม่ได้แล้วพวกเราจะออกไปได้อย่างไรครับละละนายกมือขึ้นเหมือนว่าเธอกำลังเรียกใครจากนั้นภูผาก็เห็นหิ่งห้อยตัวโตบินส่องแสงอยู่รอบๆตัวเขาเป็นหิ่งห้อยที่ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาฝูงหิ่งห้อยภูผาเจ้าน่าจะรู้จักหิ่งห้อยตัวนี้เพราะเจ้าหิ่งห้อยตัวนี้คือนางพิกุลแม่ของเจ้าภูผาร้องไห้ออกมาทันทีพร้อมกับกล่าวขอโทษที่เป็นต้นเหตุทำให้แม่ต้องจากไปนางพิกุลได้บอกฉันไว้ก่อนจะหมดลมว่าขอให้นางได้พบกับภูผาลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายและขอให้ภูผาได้ดื่มน้ำค้างไพลินเพื่อที่เขาจะได้มองเห็นโลกใบนี้เหมือนนางแม่ของเจ้าก็ได้มอบดวงตาของนางให้กับเจ้าภูผาลูกชายที่นางรักมากที่สุดเรื่องราวของภูผาได้สอนให้ละละนารู้ว่ามนุษย์ทุกคนมีจิตใจที่สวยงามและบริสุทธิ์รวมถึงความรักของผู้เป็นแม่ที่สละได้แม้กระทั่งลมหายใจของตัวเองละละนาจึงคิดว่ามนุษย์ที่ทำความดีควรได้รับผลตอบแทนความดีเธอจึงได้ใช้พลังนางไม้ช่วยให้นางพิกูลได้สมหวังในสิ่งที่นางขอและภูผาเด็กน้อยก็ได้ดวงตาของแม่แม้สุดท้ายแล้วทั้งสองจะต้องพรากจากกันก็ตาม